ถ้าเปิดประตูเข้าไปเห็นภาพอายกับเขาสองคนผู้หญิงผู้ชายอยู่บนห้องคอกันอย่างใดก็ฝักเวียงจันเนียนมันยืนขันอายมาเป็นน้องตอนนี้สิฮิตจังใดใจเลยกำปั้นแน่เห็นอายขึ้นจังสิหาคนใหม่บอกสิยอมให้ไปเห็นกำเขาเจ็บพอหายมือน้องพอใจปากผู้สินอนมนกายคือจังได้น้องสิจัดการสังหารหรือถอยประตูให้อายกับเขาไม่เห็นต่อหรืออยากเข้าคุกหยิบมีดคมมาเชื่อเขาให้สะใจและรอตำรวจมาจับน้องไปน้องสิจัดการผู้หญิงหน้าด้านที่แย่งแฟนหรือขาดฟ้ากับอายที่ตัวนอกใจหรือสิเก็บเสื้อผ้าอำกำลาแล้วจากไกลแต่ที่ทำได้แค่ยืนให้เหลือใจสิอายทำกันใส่สันกำปันแน่ไก่ในอายคือเฮ็ดจังสิอยากหาคนไหนที่บอกให้ยอมให้ใจเฮ็ดกับเขาก็เจ็บพอสมัยนี่เฮ็ดมาให้น้องใจป่าผู้นอนมุ่งมอนก็อายเฮ็ดลงได้น้องสิจัดการสังหารหรือจุดประตูให้อายกับเขามีแห่งต่อหรือสิหยิบมีดยาวคมมาเชื่อเขาให้ใส่ใจและรอตำรวจมาจับน้องไปน้องสิจัดการผู้หญิงหน้าด้านที่แย่งแฟนหรือสำหรับวางแหวนกับอายที่ตัวนอกใจหรือสิเก็บเสื้อผ้าเก่าอำลาและจากไปแต่ที่ทำได้แค่ยืนให้เหลือใจที่ได้เห็นกันน้องสิจัดการน้องสิจัดการสังหารหรือซอยประตูให้อายกับเขามีแห่งต่อหรือสิครอบครัวหยิบมีดคมมาเชือดเขาให้สะใจแล้วรอตำรวจมาจับน้องไปน้องสิจัดการผู้หญิงหน้าด้านที่แย่งแฟนหรือชำระความแค้นกับอายที่ตัวนอกใจหรือสิเก็บเสื้อผ้าอำกำลาแล้วจากไกลแต่ที่ทำได้แค่ยืนให้